สวัสดีครับมาเจอกับผมเซียนกระโดดมาเฮ้ยเป็นนึงเราต้องทำเผื่อทีวีด้วยเราต้องตั้งแบบนี้เฮ้ยอาจืบใครอย่าโยนนี่ฉันจะยิง